ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายประจำวันเสาร์แห่งภาคมาฆบูชาเป็นครั้งที่11ในวันนี้อาตมาก็ยังคงกล่าวธรรมะในชุดสมถะวิปัสสนาสำหรับยุคประมาณูอีกนั่นเองจะมีหัวข้อเฉพาะการบรรยายในวันนี้ว่าการเห็นความเป็นอิทัปปัจจยตาต่อจากการบรรยายครั้งที่แล้วมาคือการเห็นตถาตาและการเห็นโดยความเป็นธาตุ ท่านต้องระลึกนึกถึงการบรรยายเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นว่าเราพูดเรื่องอะไรกันในลักษณะอย่างไรกล่าวได้สั้นๆว่าเราทำสติไม่ขาดตอนในสิ่งที่ควรทำสติอะไรเป็นสิ่งที่ควรทำสติก็คือสิ่งที่ทำสติในสิ่งนั้นแล้วจะละลายเสียซึ่งความมีตัวตนหรือของตนที่เรียกกันอย่างภาษาธรรมดาว่าตัวกูว่าของกูเราทำสติในสิ่งใดแล้วเป็นการละลายตัวกูของกูนั่นแหละความมุ่งหมายของการทำสติหรือเรียกว่าสมถะวิปัสสนาแห่งยุคปรมาณูเขาทบทวนอยู่เสมอว่ายุคปรมาณูนี่มันเป็นยุควิทยาศาสตร์จะพูดอะไรกันโดยบังคับให้เชื่อนั้นไม่ใช่วิสัยซะแล้วเลิกพูดกันได้ในการจะบังคับว่าพูดแล้วก็ต้องเชื่อหากแต่จะต้องพูดให้เห็นและเชื่อเองแล้วก็โดยรวบรัดโดยรวดเร็วและในลักษณะที่จะแก้ปัญหาแห่งยุคปัจจุบันหรือสนองความต้องการแห่งโลกยุคนี้ให้ทันแก่เวลาลักษณะอย่างนี้เราเรียกว่าเหมาะสำหรับยุคปรมาณูซึ่งเป็นชื่อของยุคที่เขาคิดค้นพบเรื่องความลับของปรมาณูจนเอามาใช้สำเร็จประโยชน์ได้ขอให้ทนต้องใช้คำว่าอดทนฟังเรื่องอิทัปปัจจยตากันอย่างละเอียดละออพิถีพิถันสักครั้งหนึ่งทำไมจึงพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าพูดมาหลายหนแล้วสังเกตว่าบางคนเบื่อแล้วบางคนก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าอิทัปปัจจยตานั่นเป็นอย่างไรแล้วก็เบื่อแล้วเบื่อเพราะฟังไม่ถูกไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรเราก็ได้พูดกันเรื่องการทำสติมาใน10ขั้นตอนแล้วจนถึงขั้นตถาตาเป็นเช่นนั้นเองธาตุโสโดยความเป็นธาตุบัดนี้ก็มาถึงอิทัปปัจจยตาคือโดยความเป็นอิทัปปัจจยตาถ้ามองเห็นความเป็นธาตุก็เห็นอิทัปปัจจยตาถ้ามองเห็นโดยความเป็นเช่นนั้นเองก็ย่อมเห็นอิทัปปัจจยตาแต่ใน2ตอนนั้นไม่ได้พูดให้ละเอียดหรือเจาะจงวันนี้จะพูดกันอย่างละเอียดและเจาะจงในคำว่าอิทัปปัจจยตา ทำสติในทุกอิริยาบถจนเห็นอิทัปปัจจยตาในทุกสิ่งที่เรานำเอามาทำเป็นอารมณ์ของการเจริญสมถะ
และภาวนาที่อยากจะพูดอยู่เสมอก็คือข้อที่เรื่องอิทัปปัจจตาเนี่ยเป็นเรื่องหัวใจของพระพุทธศาสนา เมื่อเป็นหัวใจของพุทธศาสนาก็เป็นหัวใจของพุทธบริษัทและยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นหัวใจของพระพุทธเจ้าด้วยจนถึงกับพระองค์ตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา การที่ใครจะเห็นพระพุทธองค์โดยตรงก็ต้องเห็นที่ปฏิจจสมุปบาทซึ่งเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของอิทัปปัจจตา เรื่องนี้ขอให้ช่วยกันจดจำไว้เป็นพิเศษเพราะว่ากำลังพูดกันผิดถูกที่ควรพูดว่าอิทัปปัจจตาก็ไปพูดเป็นปฏิจจสมุปบาทเสียหรือบางทีก็พูดเป็นปฏิจจสมุปบาทไปเสียทั้งหมดเลยอย่างนี้เป็นอิทัปปัจจตาไปเสียทั้งหมดเลยขอให้เข้าใจว่าคำว่าอิทัปปัจจตานั้นมันเป็นคำรวมเป็นคำรวมสำหรับความที่เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยและสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นแต่ถ้าพูดว่าปฏิจจสมุปบาทนั้นจำกัดความแคบเข้ามาหน่อยคือเล็งถึงเฉพาะสิ่งที่มีชีวิตจิตใจรู้สึกเป็นสุขรู้สึกเป็นทุกข์ได้เพราะว่ามันมีชีวิตจิตใจอาการที่มีสิ่งนี้เป็นปัจจัยและสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นของสิ่งที่มีชีวิตรู้สึกสุขทุกข์สุขและทุกข์เพราะเหตุนั้นเราจะเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทและถ้าอาการของทุกสิ่งจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามที่มีสิ่งใดเป็นปัจจัยและสิ่งใหม่ก็เกิดขึ้นนี่เราจะรวมเรียกว่าอิทัปปัจจตา ง่ายๆกันลืมก็คือว่าคนนี่มีการปรุงแต่งตามลำดับของเหตุของปัจจัยจนเกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทถ้าจะเรียกว่าอิทัปปัจจตาก็ต้องต่อท้ายด้วยคำว่าปฏิจจสมุปบาทมันก็ยาวเฟ้ยไปเลยว่าอิทัปปัจจตาปฏิจจสมุปบาโทนะอย่างนั้นเต็มชื่อเต็มยศของคำนี้แต่ถ้าเราจะพูดถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตเป็นก้อนหินก้อนนี้ต้นไม้ต้นไม้หมายถึงที่มันไม่มีความรู้สึกนะส่วนที่ไม่มีความรู้สึกก้อนดินก้อนหินปวดตายคิดนึกไม่ได้อย่างนี้ก็เรียกว่าอิทัปปัจจตามันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งให้เกิดขึ้นมาและปรุงแต่งให้เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยตลอดเวลาอย่างนี้ก็เรียกว่าอิทัปปัจจตาในความหมายที่สั้นรัดกุมกินความหมดไม่ยกเว้นอะไรการเห็นอิทัปปัจจตาเป็นการเห็นธรรมะลึกที่สุดถึงกับว่าจะทำให้ปัญหาต่างๆหมดไปได้ ถ้าเข้าใจเรื่องอิทัปปัจจตาก็จะเป็นพุทธบริษัทเต็มรูปแบบเป็นคนไม่เข้าใจเรื่องอิทัปปัจจตาก็ยกเว้นให้ได้ไม่มีใครด่าถ้าเป็นมนุษย์ไม่รู้จักอิทัปปัจจตาเสียเลยก็ใช้ไม่ได้แต่ถึงอย่างนั้นมนุษย์ก็ไม่ใช่จะรู้จักอิทัปปัจจตาหมดจดสิ้นเชิงมันต้องเป็นพระอริยเจ้าที่บรรลุธรรมะสูงสุดดับทุกข์ได้แล้วจึงจะเห็นอิทัปปัจจตาหมดจดสิ้นเชิงไม่มีเหลือ เราหวังไว้กันแล้วกันว่าเราต้องการความดับทุกข์หมดจดสิ้นเชิงดังนั้นสักวันหนึ่งเราก็จะเห็นอิทัปปัจจตาหมดจดสิ้นเชิงไม่มีส่วนเหลือขอให้มองดูให้เห็นข้อนี้
เห็นความจริงข้อนี้แล้วก็จะเกิดความพอใจพยายามที่จะเข้าใจอิทัปปัจจตาเป็นแน่นอนเป็นหัวใจของพุทธศาสนาก็เพราะว่าจากเรื่องนี้ขยายออกไปเป็นทุกเรื่องผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้าเห็นตถาคตนั่นที่นี่ก็ต้องเป็นหัวใจของพุทธบริษัททุกคนด้วยพุทธบริษัทแท้จริงทุกคนมีหัวใจชนิดที่แจ่มแจ้งอยู่ด้วยเรื่องของอิทัปปัจจยตาดังนั้นอาตมาจึงว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเป็นหัวใจของพุทธบริษัทกระทั่งเป็นหัวใจของสิ่งที่เราเรียกกันว่าพระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าเพราะท่านตรัสรู้สิ่งนี้เรื่องนี้ท่านจึงได้เป็นพระพุทธเจ้าท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ยังทบทวนเรื่องนี้เคารพเรื่องนี้เป็นสิ่งสูงสุดถ้าจะให้อุปมาประโยชน์กันบ้างก็พอจะทำได้ลองฟังดูบ้างคงจะเพิ่มความอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจในอิทัปปัจจตาขึ้นบ้างเป็นแน่นอนว่าไอ้ความรู้เรื่องอิทัปปัจจตาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับผ้าซับน้ำตาเช็ดน้ำตาของคนนับตั้งแต่คนขอทานขึ้นไปถึงมหาเศรษฐีถึงเทวดาถึงมารถึงพรหมสุดเลยบรรดาสิ่งที่มีชีวิตมนุษย์แบบมนุษย์น้ำตาออกทุกชนิดเนี่ยเพราะความโง่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจตาเนี่ยกล้าพูดอย่างนี้เลยว่าน้ำตาของใครไหลออกมาน้ำตานั่นต้องมาจากความโง่ที่ไม่รู้จักอิทัปปัจจตาถ้าคนขอทานจะต้องร้องไห้ร้องไห้จะตามด้วยอะไรก็ตามเถอะเพราะมันโง่ไม่รู้เรื่องอิทัปปัจจตาเช่นว่าวันนี้มันขอทานไม่ได้เลยมันเสียใจมันร้องไห้มันก็โง่เพราะไม่รู้จักอิทัปปัจจตาว่ามันเป็นเช่นนั้นเองหรือถ้าว่าวันไหนมันขอได้มากเกินไปน้ำตามันไหลเพราะความดีใจมันก็ยังโง่เพราะไม่รู้นั่นมันก็เป็นเช่นนั้นเองนี่จึงเรียกว่าแม้คนขอทานจะน้ำตาไหลเพราะเหตุไรมันก็มาจากความโง่ของมันที่ไม่รู้ว่ามันเป็นอิทัปปัจจตานะทีนี้มาถึงมหาเศรษฐีก็เหมือนกันแหละถ้าว่ามันจะต้องมีน้ำตาไหลออกมาก็เพราะความโง่อย่างเดียวกันเลยไม่รู้อิทัปปัจจตาจึงเสียใจในบางคราวไม่รู้อิทัปปัจจตาจึงดีใจในบางคราวจนน้ำตาไหลเมื่อเอาเศรษฐีกับคนขอทานมาวางเป็นหลักประมาณแล้วประมาณการแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงระหว่างนั้นน่ะมันเป็นคนชาวไร่ชาวนาชาวสวนพ่อค้าข้าราชการเป็นใครก็ตามใจมันอยู่ในระหว่างนั้นมันก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์อันเดียวกันคือถ้ามันร้องไห้แล้วมันก็จะต้องมาจากความโง่ที่ไม่เห็นไม่รู้ไม่เข้าใจในเรื่องอิทัปปัจจตา ที่นี่พูดเลยขึ้นไปถึงเทวดาก็เหมือนกันแหละมีร้องไห้เหมือนกันเพราะมันยังมีกิเลสมีตัณหามีกิเลสไม่ได้ตามกิเลสมันก็ร้องไห้ได้มากเกินไปมันก็น้ำตาไหลที่เขาเรียกกันว่ามารคือเทวดาประเภทที่ร่ำรวยที่สุดนะถ้าเทวเกโลเกสมาราเกสพรหมเกนั่นเขาวางไว้ถูกแล้วในบทสวดมนต์เทวโลกแล้วมารโลกแล้วพรหมโลกคำว่ามารอยู่หลังเทวดาเพราะมันเป็นเทวดาชั้นสุดยอดเทวดาร่ำรวยชั้นสุดยอดเรียกว่ามารโดยเฉพาะเขาเล็งถึงปรนิมมิตวสวัตตีเทวดา
คือเทวดาชั้นที่6ของกามาวจรภูมิให้มันร่ำรวยเท่าไรพระยามารนั่นก็ยังต้องเสียน้ำตาทั้งเมื่อได้และเมื่อไม่ได้ไอ้พรหมโลกนี่มันก็อย่างเดียวกันแหละแต่ว่าเขาแบ่งไว้มันค่อนข้างลำบากสักหน่อยไอ้พรหมบางชนิดมันไม่มีร่างกายมันมีแต่จิตใจมันไม่รู้จะน้ำตามาแต่ไหนมันก็จะยกเว้นกับพวกแต่ว่ามันก็มีจิตใจเหมือนกันแหละมีจิตใจที่จะคับแค้น และยินดีร่าเริงรวมความว่าถ้าน้ำตาออกมาด้วยความยินดีหรือความยินร้ายความโกรธความเกลียดความกลัวความอะไรก็ตามมันก็ล้วนแต่มาจากความที่ไม่รู้เรื่องอิทัปปัจจยตาดังนั้นจึงพูดว่ามันจะเป็นค่าเช็ดน้ำตาค่าซับน้ำตาให้แก่สัตว์ทุกคนนับตั้งแต่คนขอทานไปถึงเศรษฐีเทวดามารพรหมน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจถ้าพูดในแง่อื่นกันบ้างก็เป็นเครื่องรางที่จะกันคุ้มกันอันตรายต่างๆอย่างว่ากลัวผีกลัวตายกลัวอันตรายสิ่งน่าหวาดเสียวเห็นภาพสิ่งที่น่าดุร้ายแล้วก็กลัวเหลือประมาณนี่ถ้ามีอิทัปปัจจยตาความรู้เรื่องนี้เป็นเครื่องรางแล้วมันไม่กลัวคือมันไม่มีผีหรือมันไม่มีสิ่งที่น่ากลัวมันเป็นแต่เพียงอิทัปปัจจยตาสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงอิทัปปัจจยตามันจะเป็นผีชนิดไหนผีที่ขึ้นมาจากหลุมก็เอามันก็เป็นเพียงอิทัปปัจจยตาผีที่มนุษย์มันหลอนตัวเองคิดเอาเองกลัวเอาเองเลยหลอกตัวเองเอาผีชนิดนี้ก็เอามันก็มาจากอิทัปปัจจยตาไม่ว่าจะมาจากเป็นผีชนิดไหนมามันก็มาจากความโง่เรื่องอิทัปปัจจยตาแล้วก็กลัวมันเห็นว่ามึงก็อิทัปปัจจยตากูก็อิทัปปัจจยตาแล้วกูจะกลัวอะไรมึงอย่างนี้มันก็กันผีได้มันก็ไล่ผีไปได้นี่หรือสิ่งน่าหวาดเสียวซึ่งคนหวาดเสียวกันนักเช่นของน่ากลัวหรือของน่าก็น่ากลัวเหมือนกันแหละเช่นเราเห็นเลือดนองไส้พุงไหลกองผ่าท้องออกมาแล้วก็กลัวอย่างนี้มันก็กลัวโง่เพราะไม่เห็นว่านั่นก็คืออิทัปปัจจยตาแล้วทำไมไม่กลัวหรือว่ากลัวเสือกลัวยักษ์กลัวสิ่งที่รูปร่างน่ากลัวเห็นเขาแล้วก็กลัวนะหรือจะเห็นผีตากลวงผีหลังกลวงอะไรก็ตามถ้าเห็นเขาแล้วกลัวมันก็กลัวด้วยความโง่เพราะไม่รู้จักอิทัปปัจจยตาถ้าเห็นอะไรที่น่ากลัวรีบดูให้ลึกทันทีให้เห็นความเป็นอิทัปปัจจยตาของมันจะหมดความน่ากลัว ถ้าเราก็จัดการไปตามที่ควรจะจัดการโดยที่ไม่ต้องกลัวอย่างนี้ไม่ดีกว่าเลยถ้ากลัวเกือบตายแล้วก็จะจัดการอะไรได้ไม่ต้องกลัวแล้วก็จัดการตามที่ควรจัดการจะสู้มันหรือจะวิ่งหนีมันหรือจะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ทำไม่ต้องกลัวนั้นคนกลัวก็คือคนโง่เพราะว่ามันไม่รู้เรื่องอิทัปปัจจยตารวมกระทั่งไปถึงกระทั่งว่าป้องกันการตื่นเต้นทุกชนิดคนพอเห็นอะไรแปลกมันก็ตื่นเต้นได้ฟังเขาเล่าเรื่องราวที่แปลกที่บ้านอื่นเมืองอื่นประเทศอื่นมันก็ตื่นเต้นมันก็อยากจะไปดูขั้นไปดูมันก็ตื่นเต้นเพราะมันแปลกจากที่มันเคยเห็นนี่คือคนโง่ที่มันไม่รู้จักอิทัปปัจจยตาถ้ามันเห็นอิทัปปัจจยตารู้จักอิทัปปัจจยตามันจะไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเพราะมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของธาตุทั้งหลายดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณเนี่ยถ้าว่ายังมีอะไรเหลืออยู่สำหรับตื่นเต้นแล้วก็คอยรู้แต่ว่าคนนั้นยังไม่รู้อิทัปปัจจยตาถึงขนาด
บางคนมาที่สวนโมกนี่ก็ตื่นเต้นบางอย่างแล้วก็ทำยังไงได้นะเขาก็ไม่รู้นี่แต่ว่าคนที่สวนโมกนี่ก็ยังโง่นะอยากจะไปดูเมืองนั้นอยากจะไปดูเมืองนี้สถานที่นั่นที่นี่เสียก็แปลกประหลาดมันก็คือโง่มันก็โง่จนตื่นเต้นจนทะเยอทะยานมันเตรียมจะตื่นเต้นไปจากบ้านแล้วไปถึงมันก็ตื่นเต้นแต่ถ้ามันรู้เสียแต่บัดนี้ว่ามันล้วนแต่สิ่งที่เป็นไปตามกฎอิทัปปัจจตามันก็ไม่ต้องตื่นเต้น จะไปดูก็ได้แต่ไม่ต้องตื่นเต้นให้มันโง่นี่เราจงอยู่ในโลกนี้โดยความไม่ตื่นเต้นในอะไรและจะได้ไม่โง่ถ้ามีความตื่นเต้นในอะไรแล้วก็จะได้โง่มีอะไรแปลกๆใหม่ๆออกมาเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องไปนอกโลกเรื่องอวกาศก็ไปตื่นเต้นให้โง่ มันเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจตาเหมือนกับขี้หมาสะกองหนึ่งเนี่ยมันก็ออกมาตามกฎของอิทัปปัจจตาแต่เพราะมันดาดดื่นมันเคยชินมันก็เลยไม่ตื่นเต้นแล้วก็เห็นอยู่เสมอ แต่ถ้าได้ฟังเรื่องนอกโลกเรื่องอะไรต่างๆนานาก็เตรียมตื่นเต้นแล้วก็ตื่นเต้นแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกพอเคยชินหลายหนข้ามมันก็ไม่ตื่นเต้นเหมือนกันมันหายโง่เพราะมันเห็นมันเป็นนั่นเองเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจตานี่ถ้ายังมีอะไรตื่นเต้นอยู่ก็รู้แต่ว่าเรามันยังโง่ถ้ายังตื่นเต้นมากถึงขนาดตกใจขนาดตัวสั่นขนลุกแล้วก็คือยิ่งโง่เขาบอกให้รู้เถอะว่าให้รู้ซะก่อนว่าถ้ามันยังตื่นเต้นหรือมันยังประหลาดใจหรือมันถึงขนาดหวั่นไหวขนลุกขนพองสะดุ้งโยงอย่างนี้เป็นต้น มันก็โง่เพราะไม่รู้อิทัปปัจจยตาจะให้พูดอะไรกันอีกมันก็จะพูดกันในส่วนที่ว่าเดี๋ยวนี้ใครมันยังเป็นอย่างนี้อยู่บ้างใครยังเป็นอย่างนี้อยู่มันก็เรียกว่าศึกษาอิทัปปัจจตาเสียเพียงพอทั้งหมดนี้หมายถึงเป็นไปในระบบที่สำนึกได้รู้สึกได้ในระบบที่ควบคุมอยู่ด้วยระบบประสาทหรือความรู้สึกแต่อาตมาก็อยากจะกล่าวให้มันเลยไปให้มันหมดเลยว่าแม้ระบบนอกควบคุมของประสาทเช่นไปจี้เขาแล้วมันหัวเราะมันจักกะจี้แล้วมันหัวเราะนี่บางคนจะไม่รับเอาว่าโง่แต่จริงๆมันโง่อยู่ลึกมันโง่ซ่อนอยู่ลึกมันจึงว่าไปจี้สีข้างอะไรมันหัวเราะมันกระโดดโลดเต้นมันโง่อยู่ลึกมันไม่แสดงความโง่ตรงๆก็จะมันโง่เหมือนกันแหละแต่มันซ่อนไว้มันโง่ภายในภายใต้อนุสัยอะไรเป็นนั้นว่าถ้ามันยังตื่นเต้นตื่นตูมตื่นเต้นตื่นอะไรก็ตามเพราะความประหลาดแปลกประหลาดแล้วก็เรียกว่าความรู้เรื่องอิทัปปัจจตามันไม่พอ พูดมากไปมันก็จะลำบากเพราะไม่สามารถจะเอาตัวอย่างมาให้ดูถ้ามาจะพูดว่าพระอรหันต์ถูกจี้ไม่หัวเราะอย่างนี้ก็ไม่อาจจะเอาตัวอย่างพระอรหันต์มาให้ดูก็ไม่ต้องพูดดีกว่าพูดโดยหลักทั่วไปว่ามันไม่มีความตื่นเต้นไม่รู้เห็นไม่รู้สึกว่ามีอะไรแปลกป้องกันการตื่นเต้นที่น่าอัศจรรย์มหัศจรรย์ตื่นตูมตื่นข่าวกันนะได้หมดทีนี้ก็จะดูกันในแง่อื่นบ้างว่าถ้าเราต้องการจะมีอะไรจะได้อะไรเราอาศัยกฎอิทัปปัจจตานั่นแหละทำเอาได้ถ้าดูทุกอย่างที่เราเห็นกันอยู่อยากได้สิ่งของอย่างนั้นอย่างนี้บ้านเรือนอย่างนั้นอย่างนี้อยากได้เงินอย่างนี้ก็อาศัยการปฏิบัติถูกต้องตามกฎของอิทัปปัจจตา
ก็ได้มาทำได้มาสร้างกันได้ที่อยากจะพูดว่าแม้ต้องการสวรรค์ชั้นเลิศสวรรค์ชั้นสูงสุดที่นี่และเดี๋ยวนี้มันก็ได้อีกนั่นเองขอให้ทำให้ถูกต้องตามกฎของอิทธิปัจจตาแล้วก็ต้องเป็นไปตามกฎอิทธิปัจจตานะไม่ใช่ว่าได้สวรรค์แล้วมันจะพ้นจากอำนาจของอิทธิปัจจตา มันต้องหลงไหลยินดีในสวรรค์นั่นแหละด้วยความโง่ต่อไปอีกนั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้เราบอกว่าด้วยกฎนี้เราจะสร้างอะไรขึ้นมาก็ได้แม้แต่สวรรค์นั่นคือทำสิ่งที่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของอิทธิปัจจตาจนเราพอใจตัวเองยินดีตัวเองยกมือไหว้ตัวเองได้ชื่นใจตัวเองถึงที่สุดที่นี่และเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็ได้สวรรค์ที่นี่และเดี๋ยวนี้โดยการทำให้ถูกต้องตามกฎของอิทธิปัจจตาเป็นสวรรค์ที่แท้จริงยิ่งกว่าสวรรค์บนฟ้าเนาะถ้าสวรรค์แท้จริงของอิทธิปัจจตาแล้วสวรรค์บนฟ้าก็เป็นเรื่องเด็กอมมือไปเลยเขาพูดเรื่องสวรรค์บนฟ้ากันมาก่อนพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกนรกอยู่ใต้ดินนู่นพอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกท่านก็ไม่ไปแตะต้องมันจะเชื่อกันอย่างนั้นก็ตามใจมันไม่ไปยอมรับหรือไม่ไปคัดค้านเนี่ยปฏิปทาของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้นะลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทุกคนจะจำไว้ด้วยนะถ้าอะไรมันตรงกันข้ามจากความรู้ความเชื่อความต้องการของเราก็อย่าไปคัดค้านและอย่าไปยอมรับตัวเองมีอะไรก็พูดไปสิที่พระเจ้าท่านก็ตรัสว่าโอ้นรกนี่อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจสวรรค์นี่อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยฉันเห็นแล้วมายาทิฏฐาฉันเห็นแล้ว ท่านพูดจริงกว่านะถ้าทำถูกต้องที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เป็นสวรรค์ขึ้นมาถ้าทำผิดพลาดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เป็นนรกขึ้นมาดังนั้นสวรรค์หรือนรกของพระพุทธเจ้ามันจริงกว่าที่เขาพูดกันอยู่แต่ก่อนว่านรกอยู่ใต้ดินสวรรค์อยู่บนฟ้าแล้วไปเอามาให้ดูไม่ได้น่าจะเชื่อตามคนพูดจะโง่กี่สิบเท่าก็ไม่ต้องรู้กันแต่เดี๋ยวนี้ท่านเอามาแสดงเห็นได้ว่าพอลองทำให้มันถูกต้องที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่เป็นสวรรค์พอทำผิดเรื่องผิดราวที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเป็นนรกอาตมาก็เลยเอามาพูดให้มันง่ายให้มันชัดกว่านั้นอีกว่าเมื่อไรทำจนยกมือไหว้ตัวเองได้นั่นแหละเป็นสวรรค์ถ้าถูกต้องตามกฎของอิทธิปัจจตาเหมือนกันมันจึงจะพอใจถึงจะยกมือไหว้ตัวเองได้ถ้าทำผิดจนเกลียดน้ำหน้าตัวเองมันก็เป็นนรกทันทีนี่นรกจริงนรกที่เป็นเห็นได้จริงไม่ต้องรอต่อตายแล้วไอ้นรกสวรรค์ต่อตายแล้วมันขึ้นอยู่กับนรกที่นี่เดี๋ยวนี้นรกที่มันมีได้ที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้อย่าตกนรกชนิดนี้ก็ไม่ตกนรกชนิดไหนหมดให้ได้สวรรค์อย่างนี้แล้วก็จะได้สวรรค์ทุกชนิดหลังจากตายแล้วจึงพูดเลยว่าอิทธิปัจจตานี่อาศัยแล้วเราสร้างสวรรค์ได้ตามที่เราพอใจแล้วพร้อมกันนั้นเราก็ปิดนรกจะได้ตามที่เราพอไม่ต้องการเราไม่พอใจเราไม่ต้องการเราก็ปิดมันจะได้นี่ประโยชน์อานุภาพอานิสงส์ของอิทธิปัจจตาสรุปสั้นๆว่าสามารถใช้ป้องกันความทุกข์โดยประการทั้งปวงป้องกันไม่ให้เกิดความทุกข์โดยประการทั้งปวงโดยใช้อิทธิปัจจตาให้ถูกต้องนั้นถ้าอาตมาเอามาพูดหลายครั้งหลายหนจนท่านเบื่อแล้วก็ขอให้ทำความเข้าใจเสียใหม่เถิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อมันเป็นเรื่องที่เรายังไม่เข้าใจแล้วเราก็ยังไม่ได้พยายามให้เข้าใจแล้วก็เรายังไม่ได้พยายามที่จะมาใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างสูงสุดให้คุ้มกับค่าของมันมีประโยชน์สูงสุดจะทำอะไรก็ได้แต่เรามันโง่เองไม่ได้เอามาใช้เป็นประโยชน์ที่สุดตามที่เอามาใช้ได้นี่เรียกว่าค่าของอิทธิปัจจตา